บราซิลดินแดนที่ร้อนแรงและเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์เป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาใต้มีบทบาทในเวทีการค้าโลกแชมป์ฟุตบอลโลก5สมัยผลิตและส่งออกกาแฟมากที่สุดในโลกเป็นที่ตั้งของป่าฝนดิบชื้นขนาดใหญ่แถมด้วยประติมากรรมรูปพระเยซูคริสต์1 ใน 7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่คงไม่แปลกถ้าอับดุลไททูบจะเรียกประเทศบราซิลว่าเป็นพ่อใหญ่แห่งทวีปอเมริกาใต้ไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจของประเทศนี้กันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับบราซิลเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 5 ของโลกรองจากรัสเซียแคนาดาจีนและสหรัฐอเมริกาบราซิลจึงใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาใต้พื้นที่กว่า 8.5 ตารางกิโลเมตรตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกมีอาณาเขตติดกับเกือบทุกประเทศในทวีปยกเว้นเพียงแค่เอกวาดอร์และชิลีเท่านั้นส่วนในแง่ของประชากรอยู่ที่ประมาณ213ล้านคนมากเป็นอันดับ 7 ของโลกและยังเป็นสมาชิกแรกเริ่มของกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศตลาดเกิดใหม่หรือ Emerging Market ที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็วหรือ BRICS ที่ประกอบไปด้วยบราซิลรัสเซียอินเดียจีนและแอฟริกาใต้บราซิลยังมีสนามบินเกือบ 5,000 แห่งด้วยกันมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกรองจากสหรัฐแต่สนามบินส่วนใหญ่เป็นของเอกชนที่นิยมใช้เครื่องบินและสนามบินส่วนตัวเพราะพื้นที่กว้างใหญ่เดินทางเข้าถึงยากมีเพียงประมาณ500แห่งเท่านั้นที่เป็นสนามบินสาธารณะซึ่งผู้โดยสารทั่วไปมาใช้บริการได้บราซิลมีงานเทศกาลคาร์นิวัลจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่นครริโอเดจาเนโรถือเป็นเทศกาลระดับโลกที่เต็มไปด้วยสีสันเริ่มจัดมาตั้งแต่ปี 1723 หรือมากกว่า300ปีตั้งแต่ครั้งโปรตุเกสเข้ามาปกครองบราซิลและชักชวนให้ชาวบราซิลนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกแรกเริ่มเดิมทีเป็นเทศกาลที่มีเป้าหมายหลักทางศาสนาเพื่อเฉลิมฉลองก่อนรำลึกถึงการที่พระเยซูทรงอดอาหารนานถึง40วันเพื่อแสดงถึงการเคารพพระผู้เป็นเจ้าก่อนที่ต่อมาความสนุกสนานจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นตามกาลเวลาจนกลายมาเป็นขบวนพาเหรดที่เต็มไปด้วยสีสันผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมยุโรปและการเต้นแซมบ้าของทาสจากแอฟริกาจนกลายมาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชาวบราซิลงานริโอคาร์นิวัลจึงเป็นงานรื่นเริงที่ผู้เข้าร่วมงานจะได้แสดงออกถึงความคิดเห็นอย่างเสรีทางสังคมผ่านการตกแต่งประดับประดาขบวนพาเหรดและการแต่งกายจนกลายมาเป็นเทศกาลสำคัญที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้มาเยือนริโอคาร์นิวัลจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเป็นเวลา5วัน5คืนติดต่อกันในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ต่อเนื่องถึงมีนาคมโดยยึดถือตามปฏิทินจันทรคติแม่น้ำแอมะซอนในทวีปแอฟริกาใต้มีต้นกำเนิดในเปรูไหลผ่านหลายประเทศและออกสู่ทะเลที่บราซิลแอมะซอนอาจจะไม่ใช่แม่น้ำที่ยาวที่สุดแต่เป็นแหล่งน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในแง่ของปริมาณน้ำและพื้นที่ลุ่มน้ำทั้งยังเป็นที่ตั้งของป่าฝนดิบชื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกพื้นที่ราว 6.7 ล้านตารางกิโลเมตรใหญ่กว่าประเทศอินเดียถึง2เท่าและราว 60% ของป่าอยู่ในเขตประเทศบราซิลเป็นบ้านของพืชและสัตว์หลากหลายสายพันธุ์นับล้านชนิดตามคำนิยามของ WWF หรือกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลป่าฝนดิบชื้นของแอมะซอนยังได้ชื่อว่าเป็นปอดของโลกเพราะต้นไม้ในป่าสร้างความชื้นและน้ำให้กับชั้นบรรยากาศและพื้นที่โดยรอบมีบทบาทสำคัญต่อการลดปริมาณคาร์บอนและวัฏจักรของน้ำในภูมิภาคเป็นแหล่งระบายน้ำที่ใหญ่ที่สุดของโลกน่าเสียดายที่ปริมาณป่าไม้ลดลงทุกปีและส่งผลต่อระบบนิเวศในภาพรวมบราซิลเป็นประเทศเดียวในอเมริกาใต้ที่ใช้ภาษาโปรตุเกสเป็นภาษาราชการในขณะที่เพื่อนบ้านเกือบทั้งทวีปนิยมใช้ภาษาสเปนด้วยเพราะบราซิลตกอยู่ในอานัตของโปรตุเกสตั้งแต่ปี 1500 เมื่อเปโดร อัสวาเรส กาบราวนักสำรวจเดินเรือมาค้นพบบราซิลโดยบังเอิญทั้งที่ตั้งใจจะเดินทางไปอินเดีย
แต่ก็อ้างสิทธิ์ในดินแดนแห่งนี้ว่าเป็นของอาณาจักรโปรตุเกสและค่อยๆเริ่มส่งคนเข้ามาตั้งถิ่นฐานนำเอาทรัพยากรธรรมชาติเช่นไม้พื้นเมืองและทองคำกลับไปยุโรปก่อนจะเริ่มทำไร่อ้อยและปลูกกาแฟที่ค่อยๆมีขนาดใหญ่ขึ้นและมีการใช้แรงงานทาสจำนวนมากโปรตุเกสเริ่มมีปัญหากับสเปนที่เข้ามาครอบครองดินแดนในทวีปอเมริกาใต้เช่นกันจนถึงกับต้องทำสนธิสัญญาแบ่งดินแดนออกเป็น2 ส่วนคือฝั่งตะวันตกเป็นของสเปนและฝั่งตะวันออกภายใต้การดูแลของโปรตุเกสจากนั้นโปรตุเกสค่อยๆรุกล้ำเข้าไปในแผ่นดินมากขึ้นวางรากฐานถ่ายทอดวัฒนธรรมซึ่งรวมถึงการส่งเสริมให้นับถือศาสนาคริสต์ให้กับบราซิลสร้างความมั่งคั่งให้กับโปรตุเกสเป็นอย่างมากและเมื่อคราวที่นโปเลียนรุกรานโปรตุเกสกษัตริย์จอห์นที่ 6ถึงกับหนีมาตั้งหลักที่บราซิลในปี 1808 และเมื่อเหตุการณ์คลี่คลายจึงเสด็จกลับไปยังยุโรปในปี 1821 แต่ก็ยังคงให้พระราชโอรสซึ่งในเวลาต่อมาคือกษัตริย์เปโดที่ 1 แห่งบราซิลดูแลอาณานิคมนี้ต่อไปและพระองค์ทรงช่วยบราซิลประกาศอิสรภาพจากโปรตุเกสในปี 1822 หลังเป็นเมืองขึ้นอยู่นานถึง 322 ปีบราซิลเริ่มฟื้นตัวเข้าที่เข้าทางในยุคของกษัตริย์เปโดที่ 2 พระราชโอรสของเปโดที่ 1 แม้จะมีเชื้อสายโปรตุเกสแต่ทรงได้รับฉายาว่าเป็นผู้มีจิตใจสูงส่งพัฒนาบราซิลทั้งด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์และเศรษฐกิจและประกาศเลิกทาสทรงปกครองบราซิลอยู่นานถึงเกือบ60 ปีจนกระทั่งปี 1889 มีการทำรัฐประหารเปลี่ยนแปลงประเทศสู่ระบอบสาธารณรัฐเปโดที่ 2 จึงถูกเนรเทศไปยุโรปและสิ้นพระชนม์ที่กรุงปารีสของฝรั่งเศสประวัติศาสตร์บราซิลจึงมีกษัตริย์เพียง2 พระองค์โดยทั้งคู่เป็นเชื้อพระวงศ์จากโปรตุเกสประเทศที่มีชาวญี่ปุ่นพลัดถิ่นและลูกหลานอาศัยอยู่มากที่สุดไม่ใช่ฮาวายในสหรัฐแต่เป็นบราซิลโดยมีจำนวนประมาณ 2.5 ล้านคนซึ่งเป็นสัดส่วนที่สูงเมื่อเทียบกับจำนวนชาวญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลกที่มีรวมประมาณ 3.8 ล้านคนสาเหตุก็เนื่องมาจากต้นศตวรรษที่ 20 ชาวญี่ปุ่นได้ทำสนธิสัญญากับบราซิลเพื่อแก้ปัญหาประชากรญี่ปุ่นที่มีจำนวนมากและยากจนโดยให้แรงงานญี่ปุ่นเข้ามาทำงานที่บราซิลที่ขาดแคลนแรงงานในตอนแรกส่วนใหญ่อาศัยอยู่ที่ซาโปาโลรัฐที่อยู่ติดชายฝั่งทะเลแอตแลนติกต่อมาจึงค่อยขยับขยายเข้าไปเป็นแรงงานในไร่กาแฟและเมื่อญี่ปุ่นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่ 2ทำให้ช่วงปี 1940 แรงงานชาวญี่ปุ่นเริ่มอพยพมาขายแรงงานในบราซิลมากขึ้นจนกระทั่งปี 1952 เมื่อญี่ปุ่นเริ่มพัฒนาประเทศได้มั่นคงการเดินทางข้ามทวีปจึงค่อยๆลดจำนวนลงอย่างไรก็ตามชาวญี่ปุ่นในบราซิลก็ได้ตั้งรกรากอยู่ที่นี่ถาวรแต่งงานกับคนท้องถิ่นและกลายมาเป็นชาวบราซิลเชื้อสายญี่ปุ่นในปัจจุบันมีการผสมผสานทางวัฒนธรรมและชุมชนของชาวญี่ปุ่นในบราซิลบราซิลชาติที่มีมาก่อนการเป็นเจ้าของสถิติแชมป์ฟุตบอลโลกมากที่สุดในโลกรวมทั้งหมด5 ครั้งครั้งล่าสุดคือปี 2002 แม้จะห่างหายมานานกว่า 20 ปีและหลายชาติอย่างเยอรมนีและอิตาลีจะตีตื้นขึ้นมาแต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าบราซิลได้สร้างและส่งออกนักฟุตบอลระดับตำนานมาให้สโมสรฟุตบอลต่างๆและกับโลกอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าอย่างเปเล่การินชาและซิโก้หรือยุค 3R อย่างริวัลโดโรนัลโดและโรนัลดินโญหรือรุ่นหลังๆอย่างกาก้าและเนย์มาร์แม้จะไม่ได้เป็นชาติที่เป็นต้นกำเนิดของกีฬานี้แต่ฟุตบอลได้อย่างรากลึกในวัฒนธรรมประจำชาติมาช้านานชาวบราซิลเตะบอลกันมาตั้งแต่เด็กในทั่วทุกพื้นที่บนท้องถนนชายหาดสนามฟุตบอลฝึกฝนทักษะเฉพาะตัวตามสไตล์บราซิลทั้งการเลี้ยงบอลที่ลื่นไหลรวดเร็วหลบหลีกคู่ต่อสู้ครองบอลส่งบอลทำประตูได้อย่างสร้างสรรค์สู้ไม่ถอยเสริมด้วยการลงทุนพัฒนาโครงสร้างการเล่นฟุตบอลตั้งแต่ยังเป็นเยาวชนทำให้ฟุตบอลกลายมาเป็นหนึ่งในจิตวิญญาณวัฒนธรรมหลักของบราซิลไปในที่สุดบราซิลเป็นประเทศที่ผลิตและส่งออกกาแฟมากที่สุดในโลก1 ใน 3ของกาแฟที่ดื่มกันทั่วโลกมาจากบราซิลด้วยสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสมพื้นที่เพาะปลูกมหาศาลและการลงทุนอย่างต่อเนื่องมานานเกือบ300 ปีโดยโปรตุเกสเป็นผู้ริเริ่มทำไร่กาแฟเชิงพาณิชย์ในบราซิลนำพันธุ์มาจากแอฟริกาจนทำให้บราซิลกลายเป็นเจ้าตลาดควบคุมเกมโดยเฉพาะเรื่องราคาของโลกอย่างแท้จริงถึงขนาดที่ว่ามีการปรับปรุงสายพันธุ์ให้ดีขึ้นในบราซิลแล้วส่งกลับไปปลูกในประเทศอื่นๆปี 2025 บราซิลผลิตได้ 55.7 ล้านกระสอบ
ในปริมาณกระสอบละ 60 กิโลกรัมส่วนใหญ่เป็นพันธุ์อาราบิก้าซึ่งให้รสชาติที่หอมนุ่มนวลให้ราคาสูงดูแลได้ยากอย่างไรก็ตามด้วยสภาพภูมิอากาศโลกที่เปลี่ยนแปลงแห้งแล้งกว่าเดิมทำให้พันธุ์อาราบิก้าผลผลิตลดลงเกษตรกรหันมาปลูกพันธุ์โรบัสต้าที่มีรสชาติเข้มข้นและทนต่อโรคเพิ่มขึ้นเพื่อเป็นการรักษาสถานะการเป็นอันดับหนึ่งของโลกเอาไว้เช่นเดียวกับน้ำตาลของคู่กันในแก้วกาแฟที่บราซิลเป็นผู้ผลิตและส่งออกอันดับหนึ่งของโลกเช่นกันโดยในฤดูกาลผลิต 2025-2026 คาดว่าผลิตได้ 660 ล้านเมตริกตันคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 1 ใน 4 ของน้ำตาลที่ผลิตได้ทั้งโลกส่วนในแง่ของการส่งออกราวครึ่งหนึ่งของน้ำตาลที่บริโภคกันทั่วโลกมาจากบราซิลเนื่องจากบราซิลมีพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การปลูกอ้อยฝนตกชุกและแดดจัดโดยอ้อยเป็นพืชเศรษฐกิจตัวแรกที่โปรตุเกสนำเข้ามาปลูกก่อนกาแฟและปัจจุบันยังต่อยอดไปสู่การผลิตเอทานอลเชื้อเพลิงที่เป็นพลังงานสะอาดที่สำคัญของโลกด้วยปิดท้ายด้วยข้อมูลที่มักมีคนเข้าใจผิดคือเมืองหลวงของประเทศบราซิลคือบราซิเลียไม่ใช่ริโอเดจาเนโรซึ่งเคยเป็นอดีตเมืองหลวงเมื่อครั้งเป็นอาณานิคมของโปรตุเกสและเคยเป็นเมืองหลวงเก่าหลังได้รับเอกราชแต่ปัจจุบันศูนย์กลางราชการอยู่ที่บราซิเลียมีการวางผังเมืองและมีความทันสมัยด้านสถาปัตยกรรมโดยบราซิเลียเป็นเมืองหลวงของบราซิลมาตั้งแต่ปี 1960 Christ the Redeemer 1 ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่เมืองริโอเดจาเนโรไม่ใช่ประติมากรรมรูปพระเยซูที่สูงที่สุดในบราซิลอีกต่อไปเพราะมีการสร้างรูปเคารพพระเยซูขึ้นมาใหม่คือ Christ the Protector ที่เมืองเอ็นกันตาโดทางตอนใต้ของประเทศหน้าตาคล้ายกับอันเดิมแต่สูง 43.5 เมตรสูงกว่าเดิม 5 เมตรและมีจุดสังเกตที่ต่างกันคือมีรูปหัวใจตรงหน้าอกโดยสามารถขึ้นไปชมวิวได้โดยใช้ลิฟต์ชาวอับดุลไททูบมีใครเคยไปเยือนบราซิลกันมาแล้วบ้างลองบอกเล่าประสบการณ์และความประทับใจกันได้ในความคิดเห็นได้เลยนะครับ